สวัสดีครับวันนี้จะมาทำคลิปตะเกียงเรื่องตอนที่เราจุดตะเกียงเจ้าพายุพอจุดเสร็จแล้วเนี่ยไส้มันไม่กลมอะครับไส้มันไม่กลมเต็มลูกแล้วจะมีรอยดำๆทั้งที่เราก็คิดว่าเราผูกไส้แน่นแล้วนะแต่ทำไมระบบเดินไม่สมบูรณ์ก็ถอดหรือทำกันใหญ่เลยฮะแก้ไขทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวาล์วน้ำมันลิ้นลมก็ยังหาสาเหตุไม่เจอพอจุดแล้วก็เป็นเหมือนเดิมเหตุเพราะว่านี่นะครับไขหูแล้วก็ถอดหัวนอกออกเหตุเพราะว่าฝักบัวเนี่ยครับมันไม่แน่นเวลาเราจุดไปแล้วเนี่ยฝักบัวมันไม่แน่นนะครับแล้วลมมันจะออกแถวนี้ครับตรงฝักทองเหลืองเนี่ยฮะผลท้ายที่สุดมันก็จะทำให้ไส้ไม่พองเผาไม่สมบูรณ์ผลท้ายที่สุดไส้มันก็จะแตกง่ายเพราะว่าเวลาเราเปิดลมมันก็พุ่งโดยกระจายลมไม่รอบฝักบัวฮะคือเป่าลงล่างอะแต่ไส้ไม่กลมไส้มันจะรีบก็คือเช็คว่าทุกครั้งที่เปลี่ยนไส้ว่าไอ้ฝักบัวนี่นะเราขันแน่นหรือยังพอเราขันแน่นเสร็จปุ๊บเราก็ทำการผูกไส้ครับทำการผูกไส้ตะเกียงเจ้าพายุให้แน่นนะครับเก็บขอบให้ดีให้แน่นพอผูกเสร็จแล้วพอเราผูกสายตะเกียงเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือเชือกนี่เห็นไหมครับอันนี้ต้องตัดออกนะครับไม่งั้นเวลาเราเผาไปเดี๋ยวปลายเชือกนี่มันงอเข้ามาเสียบไส้แตกอีกตัดออกครับแล้วก็ทำการนวดแอลกอฮอล์ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมครับแล้วก็จุดได้เลยครับรับรองว่าอาการที่ไส้ไม่กลมนั้นก็จะหายไปครับแบ่งปันเพื่อนๆนะครับที่เริ่มใช้ตะเกียงเจ้าพายุใหม่เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการใช้ตะเกียงเจ้าพายุจะได้มีคนมาจุดตะเกียงเจ้าพายุเยอะๆครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ